เอสยูเอบ้านมาระเบิดเป็นไรครับผมจะมาที่ลูกสมัยกันเป็นครบเวลามาแล้วแจ้งนะครับอะไรมันข้ามสอยแล้วล่ะจบแล้วจบแล้วเดี๋ยวมาถ้าผมพักก่อนไม่เห็นอะไรก็นิ่งไปแล้วกันนะครับผมนี่ละนี่ละยากตอนเล่นเป็นผมเล่นไม่ค่อยติดมีบ้างไหมจะมาเอามีดเลยนี่เอามีดโคตรโหด2 ตัวที่ต้องยิงกูเอ้อากาศไม่ใส่ด้วยทับซ้อนเลยนะครับผมคอยมาแค่นี้เป็นเลยโอเคมาเลยคือระเบิดอะไรมาระเบิด1 ตัวก็ยังดีเกินจริงดูเรื่องอะไรด้วยมีคนนึงกูได้ที่2 ทีมมั้งนะสุดท้ายโอ้โหกูยังไม่ได้เอาเขาเลย1 เพชรแล้วแต่กูไม่ได้เอาเขาเลยเอาไงเป็นแบบไรเก่งสุดในแฟนตัวเองทำไม่ได้
สอยกูตรงนั้นเจ็บละเนี่ยตรงนั้นเจ็บแล้วที่ผมปาระเบิดไปวางมาเล่นไม่ได้เล่นเลยแล้วทำสองเหมือนเดิมก็กดนี้ประกันงานเลยว่ะตีบ้านทะลุไม้ได้ที่เลยควายวางระเบิดไว้จะไม่กันที่ควายเยอะคือไม่ตัดเสียจะต้องสูงตายตลอดเลยรถเจ็บตัวไปสักที่ไหนของมันวะเฮ้ยที่ฉันพูดแล้วคุ้นๆหมดถ้าได้แล้วไม่ตัดยึดเท่มีที่มันเดินโดนหน้าหรือเรื่องกันอยู่ยังจริงมันตัดตันเลยโจ้เต้เดินแมปมั้งทันกูโดนข้างไอ้ฉันหลอดเลยไม่นะโอ้โหกูนี้ด้วยติดในตรงนั้นเดือดร้อนกูไม่ได้ด้วยดีกว่าโอ้ยมันยิงแม่นเกินมันดีเดินไม่หยุดแล้วตัวหลังนั้นตามเลยมันเป็นรูปเป็นไม่ถึงอยากแพ้กว่าดูมันเล่นดิหน้าตาไหนเลยเล่นดูแบบจะดูน่ากลัวระวังก็ขุ่นข้างๆก็เล่นกันต่อไปตั้งกาย
เทียบกูมันยากขึ้นบนแท้เรื่องข้างนอกโซนยิงไม่ออกยิงไม่ออกเลยอ่ะยิงไม่ออกเลยไม่เดี๋ยวเลยจับตัวยิงไม่ออกตัวกูจะตุ่มเลยมือขวามาเลยเพิ่งเปิดครับเพิ่งเปิดอ่ะเปิดเนี่ยเปิดแล้วออกมาละยึดเจอเดือดสีโอ้ยเยอะคุยอยู่เลยคุยอยู่เลยตัดคุยอยู่เลยหรอฮะโอ้โหโอ้โหยอมแพ้จริงๆคันนี้เดินถูกต้องน่าจะหมดแล้ว Blue team, win. วันนี้ขอให้เป็นคนที่รับคือ100 subscribe เป็นกำลังใจในการต่อไปนะครับผมคอมเมนต์ด้วยว่าจะเล่นเกมอะไรนะครับผมคอมเมนต์ด้วยอย่าลืมบ๊ายบาย